อย่างเช่นการสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้น้ำท่วมลดลงถูกไหมคะค่ะประชาชนก็ไม่ต้องสูญเสียรายได้จากการที่น้ำท่วมนะคะสิ่งนี้เป็นผลดีแต่ผลเสียเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคนรู้สึกจิตใจไม่ปกติรู้สึกไม่ดีถูกไหมคะพันธุ์ปลาสูญพันธุ์สิ่งเหล่านี้ความยากก็คือต้องตีออกมาเป็นตัวเลขแล้วเอาใช่ตีได้ค่ะตีได้ทีนี้เวลาเราได้ตัวเลขมาเนี่ยแน่นอนเวลาเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันมันก็จะง่ายคือพูดเนี่ยเหมือนง่ายนะแต่กระบวนการเนี่ยเวลาเก็บข้อมูลแล้วก็เวลาวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะในการที่จะมาวิเคราะห์นะคะดังนั้นเนี่ยการทำ CSR เนี่ยหรือกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเข้าไปทำประโยชน์ได้อย่างมันเกิดประโยชน์ได้อย่างเดียวมันอาจจะมีผลกระทบทางลบด้วยนะคะอย่างเช่นสมมติเอาผ้าห่มไปแจกบนดอยแบบเนี้ยดูดีนะจริงๆแล้วอะแต่การทำแบบเนี้ยจะต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าคนบนดอยต้องการจริงไหมถูกไหมคะหรือพอบริจาคแล้วสิ่งเหล่านั้นอะเขาเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นเกิดกับใครบ้างอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการทำ CSR เนี่ยมันจะไม่ได้คิดแค่ช็อตเดียวมันจะต้องคิดถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนอื่นๆประกอบกันด้วยนะคะอันนี้คือ CSR อันนี้คือหลักการของมันเลยใช่ไหมคะพี่แนนใช่ค่ะดังนั้นทั้งสองอย่างนี้มันก็ต้องมีความสำคัญกับการทำธุรกิจในปัจจุบันนี้ใช่เพราะคนทำธุรกิจกันเยอะมากแล้วก็หันมาเป็นเจ้าของธุรกิจกันเองเยอะมากใช่ไหมคะมันยังมีมุมไหนบ้างที่แบบให้เราเห็นชัดๆว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยนะความสำคัญของการใช้กิจกรรม2กิจกรรมนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาพยายามเอาหลักการของ2กิจกรรมเนี่ยเข้าไปผูกกับกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็คือ CSR ที่เขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้เวลาธุรกิจเนี่ยเขาคิดกลยุทธ์เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้คำหนึ่งก็คือคำว่าความรับผิดชอบความรับผิดชอบความรับผิดชอบอันนี้เป็นหลักการของ CSR ค่ะเพราะว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นคำกว้างๆซึ่งมันหมายความว่าคุณต้องรับผิดชอบต่ออะไรบ้างต่อผู้ซื้อใช่ไหมคะต่อชุมชนต่อสังคมหรือแม้แต่คู่แข่งคุณก็ต้องรับผิดชอบอันเนี้ยถ้าบริษัทไหนเนี่ยพยายามเอา2กิจกรรมนี้เข้าไปประยุกต์ใช้ในกลยุทธ์ของตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับเพิ่มความรับผิดชอบแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเขาเรียกว่าห่วงโซ่คุณค่านะคะหรือ value chain ของธุรกิจทีนี้ความยากก็คือว่าเขาจะไปเพิ่มคุณค่าให้กับช่วงไหนของห่วงโซ่คือตัวเองเนี่ยจะต้องรู้คือธุรกิจเขาต้องวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรคอยู่แล้วเริ่มต้นจากกระบวนการง่ายๆก่อนทีนี้เขาก็จะรู้แล้วแหละว่าเขาจะเอากิจกรรมอะไรนะคะเพื่อลูกค้าแล้วก็เพื่อสังคมเนี่ยเข้าไปในจุดไหนนะคะเพียงแต่ว่าหลักการเลยก็คือว่าจะต้องอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบเป็นหลักเพราะแต่ละธุรกิจก็มีผลกระทบต่อสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าธุรกิจไหนจะดำเนินการไปในรูปแบบไหนอีกประเด็นหนึ่งที่อยากเสริมก็คือว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าพอเอาเข้าไปประยุกต์ใช้ในกลยุทธ์แล้วอ่ะมันประสบความสำเร็จใช่มันก็จะต้องมีตัวชี้วัดยังไงบ้างคะก็ตัวชี้วัดเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น3ตัวนะคะ3ด้านก็จะมีตัวชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจเนี่ยง่ายเพราะดูออกมาเป็นตัวเลขนะคะเช่นต้นทุนลดลงเท่าไหร่ได้กำไรเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ตัวที่ยากคือสังคมกับสิ่งแวดล้อมอันนี้วัดจากอะไรคะโอ้โหคือความรู้สึกจริงๆมันก็พยายามทำออกมาเป็นตัวเลขเช่นทางสังคมเนาะ
คนเจ็บป่วยน้อยลง อืม คนคำว่าคนมีสุขภาพดีมากขึ้นจะวัดได้ยังไง ค่ะ ถึงจะรู้ว่าคนมีสุขภาพดีมากขึ้น ก็อาจจะวัดจากค่าใช้จ่ายของการไปโรงพยาบาล การรักษา ใช่ ตัวรักษาพยาบาล ที่ลดน้อยลงหรือจำนวนโรค ที่ลดลง ใช่จำนวนผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คือความยากต้องหาดัชนีชี้วัด อันนี้คือตัวอย่างทางด้านสังคมนะคะทางด้านสิ่งแวดล้อม อันเนี้ยยากมาก ยากไปอีก ยากไปอีก เพราะว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำไมทุกคนไม่ค่อยใส่ใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นผลกระทบในอนาคต ค่ะ มันไม่เกิดทันที ใช่ ตอนนั้น มันไม่เกิดทันที เพราะฉะนั้นคนก็จะหลีกเลี่ยงหรือไม่คิดนะตอนนี้ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ไม่ถึงตอนนั้น แต่นั่นมันหมายความว่าคุณไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำ ไม่ได้ ถูกห คิดเผื่อไว้ ไม่ได้คิด ว่า เผื่อไว้ แต่ถ้าสมมติว่าอย่างบุ้งมีลูกอย่างเงี้ย บุ้งก็จะคิดว่าสิ่งดีๆที่ลูกของเราอ่ะใช่จะเกิดขึ้นในอนาคต ค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีลูกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดอะไร ถูกไหมคะ ค่ะ มันก็จะมุมมองก็จะต่างกัน ยิ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยการตีมูลค่าเป็นตัวเงินเนี่ยก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ก็ต้องใช้ความรู้เฉพาะเข้าไป ดังนั้นเนี่ยการเป็นผู้ประกอบการในศตวรรษที่ 21 หรือ ใช่ ยุคใหม่นี้เนี่ยต้องมองเรื่องนี้เป็นสำคัญด้วย ต้องอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบ เป็นหลัก คำเดียวเลยคือความรับผิดชอบ ใช่เป็นความรับผิดชอบ เป็นสาระสำคัญของบทนี้เลยก็ว่าได้ ใช่ นะคะ ค่ะสิ่งที่รัฐบาลตอนนี้หรือโลกณปัจจุบันเนี้ยช่วยให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยมีความใส่ใจหรือความรับผิดชอบเนี่ยก็พยายามที่จะกำหนดเป็นเชิงกฎหมาย ค่ะ นะคะ อ่า หรือ ใช่ กำหนด ใช่ เป็นเชิงมาตรฐาน อันนี้ สากล พอจะเห็น บุ้งเคยได้ยินคำว่า ISO 24,000ไหม เคยได้ยินค่ะ อันเนี้ยคือเป็นระบบ ISO ที่ว่าในเรื่องของCSR โดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมกับ ค่ะ สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะ เมื่อก่อนเป็นทางเลือกว่าคุณจะทำก็ได้ จะเข้าก็ได้ คุณจะทำก็ได้ ค่ะ ไม่ทำก็ ค่ะ ได้ แต่ตอนนี้ ต้อง ทำถ้าไม่ทำถือว่าผิดนะคะ ก็ คุณ ถู ก็ ก ไม่ ปรับ สามารถที่จะตั้งเป็น ใช่ บริษัทหรือองค์กรได้ ใช่ อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับทางอ้อมที่จะ ค่ะ ช่วย แต่หลักสำคัญที่สุดก็คือทุกคนจะต้องเข้าใจแล้วก็ตระหนักด้วยตนเอง ถึงจะช่วย ภายใต้ความรับผิดชอบ นั่นเอง ต่อสิ่งต่าง ค่ะ ๆ ขององค์กรนั่นเองนะคะ